วัสดีครับพวกเรา Baby Mind ตอนนี้คุณอยู่ในรายการละครชวนขยับสื่อสร้างสนุกเย้ วันนี้เราทั้ง3คนได้เดินทางมาไกลกว่า12ชั่วโมงครับเพื่อนำละครใบ้สนุกๆและเวิร์กช็อปมาให้น้องๆร่วมเรียนรู้ที่จังหวัดพัทลุงซึ่งโรงเรียนที่เราจะไปในวันนี้คือโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์และโรงเรียนเทศบาลวัดธาราสถิตนะครับ แต่ก่อนอื่นพี่ยิ่งขอพาน้องๆไปทำความรู้จักกับความน่าสนใจของจังหวัดพัทลุงกันก่อนครับ จังหวัดพัทลุงเป็นจังหวัดในภาคใต้ครับอยู่ตอนล่างของประเทศไทยห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ860กิโลเมตรครับเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายทั้งภูเขาป่าไม้น้ำตกและบ่อน้ำพุร้อนเป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าและนอกจากนี้ยังมีแหล่งธรรมชาติสำคัญคือทะเลน้อยครับพื้นที่ชุ่มน้ำและทะเลสาบน้ำจืดอันอุดมสมบูรณ์ชาวบ้านมีวิถีอย่างเรียบง่ายมักทำอาชีพเกษตรกรรมเช่นปลูกยางพารามะพร้าวพืชผักและพืชไร่ชนิดต่างๆและที่สำคัญคือการทำนาครับเรียกได้ว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแดนใต้แห่งสยามเลยก็ว่าได้ครับชาวภาคใต้จะเรียกจังหวัดนี้ว่าเมืองลุงเป็นเมืองต้นกำเนิดศิลปะการแสดงที่ขึ้นชื่อคือมโนราและหนังตะลุงซึ่งตกทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของภาคใต้มาเนิ่นนานตามคำขวัญประจำจังหวัดที่ว่าเมืองหนังโนราอู่นาข้าวพราวน้ำตกแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเขาอกทะลุน้ำพุร้อนไม่เคยค่ะ ไม่เคยดูละครใบ้ครับ ไม่เคยดูละครใบ้ค่ะ เป็นการบ่งบอกถึงกิริยาท่าทางต่างๆค่ะสื่อให้รู้ถึงความคิดหรือว่าการกระทำค่ะ ละครใบ้ในจินตนาการของผมคือนักแสดงจะใช้ท่าทางแทนการพูดครับ ใช้ท่าทางแทนคำพูดค่ะ ละครใบ้ใช้อุปกรณ์ต่างๆค่ะ แล้วก็ท่าทางแต่ละครอื่นใช้คำพูดค่ะแตกต่างค่ะเพราะว่าละครอื่นๆมันจะมีบทมีคำพูดแต่ว่าละครใบ้มันก็จะเหมือนใบ้คำให้เราแบบทายแบบสนุกอะค่ะคิดว่าแตกต่างค่ะเพราะว่าสำหรับละครอื่นเขาจะแบบมีการพูดอะไรกันบ้างค่ะแต่สำหรับละครใบ้เขาจะไม่พูดค่ะเขาจะทำแบบท่าทางอะไรอย่างนี้ค่ะละครอื่นๆใช้เสียงครับแต่ละครใบ้ใช้ภาษามือแทนการใช้เสียงครับในการแสดงละครใบ้แม้ว่านักแสดงจะสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ดีแต่ก็มีข้อจำกัดที่ไม่มีการสนทนาด้วยการพูดอีกทั้งการแสดงต้องปรับตามพื้นที่อันหลากหลายการสร้างบทหรือเรื่องเล่าของละครใบ้จึงมุ่งเล่าเรื่องที่ไม่ซับซ้อนชัดเจนเพื่อให้นักแสดงตีความสร้างการเคลื่อนไหวเป็นรูปธรรมประหยัดทั้งท่าทางเวลาและพื้นที่ในการแสดงและทำให้ผู้ชมละครใบ้ได้เข้าใจร่วมกันอย่างเป็นสากลบทของละครใบ้จึงอาจเล่าให้จบได้ในบรรทัดเดียวเช่นอาจเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งมีความสุขกับการกินลูกพลับแล้วจินตนาการถึงความทรงจำในวัยเด็กชีวิตแมลงสาบใน1 วันหรือเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่กำลังเดินอยู่แต่ก็หยุดเพราะเห็นอะไรบางอย่างเขาไล่จับสิ่งนั้นแต่ก็จับไม่ได้สักทีและเมื่อจับได้เจ้าสิ่งนั้นก็หนีเขาไปอีกเพียงเท่านี้ก็เห็นถึงปฏิภาณไหวพริบของนักแสดงและผู้ชมยังได้ลุ้นเอาใจช่วยและหัวเราะตามได้อย่างสนุกสนานแต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าละครใบ้จะเล่าแต่เรื่องง่ายๆเท่านั้นสำหรับการแสดงที่จัดเตรียมสถานที่ไว้โดยเฉพาะเช่นโรงละครที่มีการจัดฉากจัดแสงละครใบ้เองก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวที่ซับซ้อนและประณีตได้มากขึ้นเพราะผู้ชมเองก็มีสมาธิในการรับชมมากขึ้นเช่นกัน
ขาขา ขาขา เท้านิ้วโป้งเท้าด้วยนิ้วชี้เราจะสมมุติทุกคนให้มีคาแรคเตอร์คาร์บอยและอินเดียแดงคาร์บอยคาแรคเตอร์เป็นยังไงเท่ ความรู้สึกของเราเป็นยังไงครับเป็นอินเดียแดงมันต้องแบบนี่มีลีลาหน่อยอยู่ในป่ากำลังล่าสัตว์คราวนี้อยากให้ทุกคนลองเป็นอินเดียแดงนะครับเราเป็นเผ่าอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเราส่งเสียงกันหน่อยนะส่งเสียงนะมีท่าไหมมานี่นี่คนนี้หัวหน้าเผ่าทุกคนทำท่าเหมือนหัวหน้าเผ่านะ1 2 3ส่งเสียงหาแก๊งนั้นหน่อย1 2 3อีกทีหนึ่งเยี่ยมแก๊งคาวบอยอย่าลืมความเท่ในตัวเองเวลาสั่งว่าไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะมันเป็นจินตนาการของเราแต่ตอนนี้เราจะแชร์จินตนาการของเราให้เพื่อนๆได้เห็นสู้เราก็เลือกคู่ดูนะครับโอเคพร้อมไหมคืนครับเรียบเดินต่อจะเป็นไปได้ไหมครับถ้าเราจะสามารถสร้างคาแรคเตอร์ใหม่ที่ไม่เหมือนกับเพื่อนสมมติคนที่เป็นคาร์บอยพอเป็นละครใบ้สามารถดีไซน์ได้ด้วยว่าเราจะควงปืนหรือไม่ควงเหนื่อยเห็นไหมเล่นชัดๆใหญ่ๆเลยโชว์ได้อันนี้เป็นช่วงเวลาของเราสามารถโชว์ได้เลยว่านี่จะเชิญกันเฮ้ยโอ้โหธรรมดาเดี๋ยวสุดยอดผมประทับใจมากแต่ผมธนูบ้านเขาสามารถทำเสียงปั้นได้ด้วยครับตบมือเพื่อนหน่อยเก่งมากน้องเชื่อว่าตัวเองเป็นอินเดียแดงน้องเชื่อว่าตัวเองเป็นคาวบอยนะครับอันนี้คือหัวใจของละครใบ้นั่นเองครับเห็นไหมสร้างจินตนาการให้กับนักเรียนของเรานะครับทางโรงเรียนสนับสนุนนักเรียนนี่แล้วในการแสดงออกเพื่อให้นักเรียนของเรามีความคิดความอ่านที่เป็นในเรื่องของทางบวกทางหลัง
นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทำให้เด็กได้มีความกล้าแสดงออกอะค่ะเด็กบางคนเนี่ยก็มีศักยภาพเยอะนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาสามารถทำได้ไหมแต่ว่าดูจากกระบวนการเทคนิควิธีการอะไรต่างๆเนี่ยจากเด็กที่เขาแสดงไม่เป็นหรือไม่กล้าแสดงออกจนภายในแค่เวลา 30 นาทีเด็กสามารถที่จะเค้นศักยภาพของตัวเองออกมา แล้วเป็นคนกล้าแสดงออกกล้าคิด กล้าพูดกล้าทำค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ เหมาะสมอย่างยิ่งแล้วก็ดีมากนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยครับจะเรียนรู้ได้ก็จะต้องอาศัยลักษณะการความรู้ที่แบบสนุกสนาน แล้วก็ให้เกิดความชอบลักษณะการเรียนรู้ของเด็กนะครับมาอีกนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ รู้สึกสนุกและได้ความรู้ด้วยค่ะ เรื่องการป้องกันโควิด -19 ค่ะ รู้สึกสนุกสนานและบันเทิงค่ะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เพราะว่าก่อนออกจากบ้านควรพกเจลล้างมือก่อนทุกครั้ง แล้วก็สวมเมสหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านค่ะ โอ้โห พี่ยิ่งรู้สึกประทับใจมากเลยนะครับ ได้เห็นน้องๆมีความสุขสนุกสนานกับกิจกรรม และได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดี ทั้งคุณครูและผู้ปกครองสำหรับพี่ยิ่งแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับสำหรับพี่เกลือนะครับ พี่เกลือประทับใจในตัวน้องๆมากเลยนะครับ คือว่าในตอนแรกนะครับ พี่เกลือคิดเอาเองว่าน้องๆจะกลัวครับ จะไม่กล้าขึ้นมาเล่นบนเวทีครับ โอ้โหแต่กลับกันครับ กล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าทำโหเรียกว่าพี่ให้ไป100น้องเล่นออกมาล้านหนึ่งเลยครับโอ้โหอันนี้น่าชื่นชมมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวพี่ทายเองประทับใจตอนเวิร์กช็อปครับในตอนแรกน้องอาจจะอายเพื่อนๆไม่กล้าที่จะแสดงออกแต่พอเราค่อยๆให้น้องๆซึมซับกับบทกับบรรยากาศรอบๆข้างน้องๆก็ทำได้ดีขึ้นและกล้าแสดงออกมากขึ้นและที่ประทับใจอย่างหนึ่งครับคือคุณครูขอใช้ละครใบ้เพื่อนำไปบูรณาการกับการเรียนการสอนในวิชาต่างๆซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีและพี่ทาประทับใจมากๆครับ ความสนุกของรายการละครชวนขยับสื่อสร้างสนุก ตอนนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับภารกิจหน้าพวกเราเบบี้มามจะพาไปที่ไหนกันต่อและมีภารกิจแบบไหนกันบ้างมาดูกันในคลิปต่อไปครับติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ